วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะหน้าหนาวแล้วนะคะวันนี้มาชวนทำค่ะไก่สับนะคะฟักเขียวแบบคีโตจินิกกันแบบง่ายๆเลยค่ะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะทำการหมักไก่สับก่อนนะคะซึ่งไก่สับเราก็เตรียมไว้ในลักษณะนี้ค่ะเราจะทำการหมักไก่สับนะคะโดยที่เราจะใช้น้ำมันหอยคีโตใส่ลงไปเลยนะปริมาณตามชอบเลยนะคะแบบง่ายๆเลยอันนี้นะใส่ค่ะใส่เยอะๆไปเลยนะให้มันร้อนๆนะคะในช่วงแบบอากาศอย่างนี้นะเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปแช่นะคะในส่วนของเห็ดหอมกันค่ะแช่เห็ดหอมไว้นะคะค่ะเราจะตั้งน้ำกันนะคะแล้วก็ใส่ผงเป็นรสคีโตนิดนึงนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็ทยอยใส่กันเลยอาการอย่างเงี้ยทำคนแก่ทำเด็กก่อนนั่นน่ะเราอยู่บ้านเราอยู่วะไม่คนอื่นไหนไปดักก็ได้แต่เราคนก็ใช้ง่ายนะเองอันตรายกว่านั้นนะก็เลยไหมเคยที่ไหนการใช้ชีวิตก่อนไปข้ามไปนาไปทางขาขึ้นมาหน้าอีกค่ะรอนะคะให้มันขึ้นมาเป็นนิดนึงนะคะเป็นลูกชิ้นคล้ายๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมง่ายมากเลยค่ะไปลงในขั้นตอนนี้แล้วก็ตักส่วนนี้ออกให้หมดน้ำมันจะได้ใสๆนะคะรอให้ฟักเขียวเปื่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะชิมรสกันตามชอบนะคะนี่นะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่นะคะลงไปรอฟักสุกสักครู่นะคะแล้วเราก็ชิมรสนะคะขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เกลือดอกเกลือกันนะคะปรุงรสค่ะจะเสิร์ฟกับต้นหอมนิดนึงนะคะเสร็จไปแล้วเมนูง่ายๆค่ะกับฟักเขียวค่ะเป็นไงมั่งคะสำหรับเมนูต้มจืดฟักเขียวนะคะไก่สับแบบคีโตกันนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะรับรองอร่อยแน่นอนค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ